เพราะว่าไม่งั้นเฮ้ยนั่นคนใช่ไหมเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยอะไรเฮ้ยเสียงอะไรวะผมอยู่ที่กลางแม่น้ำไม่ใช่กลางสิริมแม่น้ำอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีเฮ้ยเสียงอะไรวะเอ้าฮะเสียงเรือว้ายอะไรว้ายปลาเต็มเลยครับโอ้โหดูดิเรือผีหลอกไม่ได้หลอกคนนะหลอกปลานี่คือวิถีชีวิตของชาวบ้านดึกดำบรรพ์สมัยก่อนนะครับตอนนี้เหลืออยู่แค่2 ลำแล้วในอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีนี้เป็นเรือที่ใช้หลอกปลานะครับไม่ใช่หลอกคนฝั่งซ้ายมือผมเนี่ยก็จะมีเขาเรียกอะไรไม้กระดานนะครับไม้กระดานเนี่ยพาดลงไปในน้ำครึ่งกระดานเพื่อที่จะหลอกปลาให้เห็นแล้วก็ทาสีขาวแบบนี้นะฮะเวลาปลามันเห็นสีขาวมันก็จะตกใจมาปุ๊บมันก็จะมีแหฝั่งนี้นะฮะการปลาโดดหนีฮะชาวบ้านเขาก็จะเอาแหเนี่ยมาขึงไว้ข้างลำเรือลำนี้แล้วก็ปลาก็จะโดดขึ้นมาจากริมตลิ่งขึ้นมาที่เรือบางทีมันโดดไกลไงข้ามเรือไปเขาก็เลยต้องมีแหอันนี้ไว้รองรับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาก็จะออกหาปลากันในเดือนมืดนะฮะก็คือวันที่ไม่มีพระจันทร์นั่นเองโน่นลำโน้นก็หาไปด้วย2 ลำนี้เขาก็จะหาคู่กันนะครับลำโน้นก็จะหาฝั่งโน้นเพราะว่าเขาทำไม้กระดานไว้คนละฝั่งเดี๋ยวขากลับเราก็จะวนไปฝั่งโน้นนี่ขามาเราก็ไปฝั่งนี้นะฮะฝั่งซ้ายได้ปลาอยู่ประมาณพอสมควรละแต่เราต้องปิดไฟฮะมันถึงจะได้ปลาเรารอดูปลานะว่าเราจะได้ปลาเยอะปลาน้อยแค่ไหนวิธีการหาคือเราจะต้องขับเรือไปทางเลาะตลิ่งไปเรื่อยๆนะครับปลามันก็เมื่อเห็นไม้กระดานสีขาวตกใจโดดขึ้นมาบางทีก็โดดลงในลำเรือบางทีมันก็จะโดดข้ามเรือไปเขาถึงต้องมีแหแบบนี้อะไรปลา ที่สำคัญนะครับต้องใช้ความมืดเท่านั้นอ๋อตรงไหนมีปลาใหญ่ปลาน้อยลุงเขาก็จะรู้ว่าตำแหน่งไหนที่เขาได้กันประจำเฮ้ยอะไรวะลุงวิทย์น้ำโอยกูนึกว่าได้ปลาเฮ้ยมีแมงตดด้วยไฟแบตหมดแล้วอ๋อพี่ปิดมันตัวเบลอเลยตัวเบลอเลยนะครับเมื่อกี้นี้โดดข้ามแหไปอีกใหญ่มากผมเห็นอยู่เฮ้ยอะไรวะปลาตกใจไอ้เหี้ยนี่มันกระโดดมาชนหนูอ่ะโอ้แถวนี้ปลาเยอะมากเลยตอนนี้เรายังไม่ได้ปลาใหญ่เลยนะครับเราได้แต่ปลาตัวเล็กๆเท่านั้นเองจะมีแหล่งข้างหน้านี่แหละที่เราจะได้ปลาใหญ่อะไรเสียงอะไรวะเขาวิทน้ำเขาวิทน้ำเหรอกับเรือเดี๋ยวเราก็จะเลาะไปกันอีกฝั่งซ้ายเหมือนเดิมนะครับตอนนี้เรากลับลำเรือแล้วนะฮะหลังจากที่วิ่งมาประมาณ2 ชั่วโมงได้เราก็จะกลับฝั่งลำโน้นก็จะกลับไปด้วยไปอยู่ต่างคนต่างอยู่ฝั่งซ้ายนะฮะนี่ปวดตูดมากโอ้ยดูสิเมียปวดตูดไหมคะปวดก้นกบจะพังแล้ว ก้นกบจะพังแล้วนี่ฮะบรรยากาศของการหลอกปลานี่เรือผีหลอกติดตะลิงอะไปกลับโอ้ยไม่ได้แดกปลาใหญ่วันนี้ก็แดกปลาน้อยไปแล้วกันไม่เป็นไรครับเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องของโชคครับมันเอาแน่เอานอนไม่ได้อยู่แล้วเรื่องธรรมชาติวันนี้อย่างน้อยเราก็มีเนี่ยไอ้พวกเนี้ยเนี่ยเดี๋ยวจัดให้หมดเลยโอ้โหนั้นน้อยปล่อยมันไปหนูปล่อยมันไปหยิบปล่อยไปลูกปลาพวกเนี้ยหยิบไปปล่อยไปขึ้นมาแล้วนะครับนี่เราก็ได้ปลามาแล้ว
นี่เลย1 ตะกร้าก้นๆก็ปลาอะไรมั่งก็ไม่รู้เยอะแยะเลยฮะไปประมาณ4 ชั่วโมงแต่เขาบอกว่าอันนี้เนี่ยประวัติศาสตร์เลยนะครับ เยอะเป็นประวัติศาสตร์ใช่ไหมครับ น้อยครับน้อย น้อย เดี๋ยวจะมีอีกลำหนึ่งขึ้นมาลำ 2งั้นเดี๋ยวฝากลุงไปทำปลาให้หน่อยเดี๋ยวผมจะมาปิ้งกินได้ไหม นี่ผมก็เขียงมาเลย เอาเขียงมาแล้วนะครับโอ้นี่ อ๋อนี่เขียงแล้วนี่ใบอะไรครับเนี่ยเนี่ย ใบละพา อ๋อโหระพาอ๋อเข้าใจผิดแถวนี้มีโซดาสิงห์ด้วยเอาล่อกันตรงนี้แหละ เอาตัวใหญ่ก่อนเนาะ เอาเลยครับ ถอดเกล็ดหรือเปล่า ถอดครับอ๋อไม่ถอดก็ได้ครับย่าง ย่างมัน ไส้ออกนี่มันจะเข้าสูตร โดยระวังนิ้วครับ ผมละเฟี้ยวแทน เข้าสูตรหม่อมสี อ๋อ นี่ อ้าว น้อย ป้าพอให้ นี่ต้องเอาดีมันออก โอ้โห ขี้เนี่ยมันจะขม อ๋อครับ เครื่องในมันขมหมดนะฮะปลาก็ต้องอ๋อแค่นี้มันก็เรียบร้อยแล้วครับแล้วทั้งมีพิถีพิถัน อันนี้ปลาอะไรครับเนี่ย ปลาตะเพียน ปลาตะเพียน ครับ ก้างเพียบ ครับ ก้างเป็นตัววาย ที่เขาทำปลาส้มนั่นแหละ อ๋อ นี่แหละ ใช้ปลาส้มเนี่ยนะ ที่ทำปลาเค็ม อ่า ตัวใหญ่ นี่ประวัติศาสตร์เลยใช่ไหมครับ ประวัติศาสตร์ว่าเยอะ เยอะ น้อย ผมล้อเล่น แล้วนี่ปลาอะไรฮะเนี่ย นี่ปลาสร้อย ปลาสร้อยมีปลาซิวไหมฮะ ปลาซิวเดี๋ยว มาเป็นตะกร้าเลยไม่รู้ปลาอะไรบ้างเนี่ย มีหลายอย่าง นี่ปกตินี่เยอะสุดนี่ปลาอะไรครับ ปลาตะเพียน ปลาตะเพียน ใช่แล้วก็วันนี้ปลานั่นไม่มี ปลาสังขวาส เพราะว่ามี ไม่มีโชคดีไป ยักษ์เงี้ยงเขาเรียกยักษ์เงี้ยง กินแต่ปลาดีๆเนี่ย โอ้โห นี่ปลาตะเพียนหมดเลย นี่ก็ผ่าท้องเอาดีออกเอาเครื่องในออก ไม่ออก แค่นี้เองก็ไปปิ้งอุ๊ยมันยังเหงือกมันยังไอ้นี่อยู่เลยนะครับ เหงือกไม่มีขี้โคลน อ๋อทำไมอ่ะ มันเป็นปลาสะอาดไม่ อ๋อ ไม่เหมือนปลาบ่อ ว้าว ปลาบ่อนี่มีขี้โคลน นี่คือปลาแม่น้ ปลาแม่น้ำสดๆแท้ๆป้ายผมอยู่เนี่ยบิดาปลาสดเนี่ย ำอืม นี่ปลาเข็มเนี่ย มือเนี่ย นี่นะปลาเข็ง ราคาเท่าไหร่เนี่ย200 เหรอ โลละ ปลาเข็มเนี่ยนะ เนี่ยปากมันอยากเหมือนปลาไอ้ เดี๋ยวลุงครับแล้วเขากินยังไงครับตัวเล็กนิดเดียวเองอ่ะ เขาใส่เกลือ อ๋อใส่เกลือ โอ้ นี่ เนี่ยโล200ครับ โล200แล้วตะเพียนอะโลเท่าไหร่ ตัวใหญ่ก็50 อืม ไอ้ประมาณเนี่ย30 บาท อืม 40 บาทเนี่ยขายเนี่ย อืม ไอ้นี่เขาเรียกปลาไอ้ ปลาอะไร ปลาแปบคนไทยเขาเรียกปลา อ๋อ อะไร ปลาเนื้ออ่อนใช่ไหม บางทีเขาทำปลาเห็ดก้างมันจะไม่มี อ๋อไม่มีก้างเหรอ มันมีก้าง อืม แต่เราทำปลาเห็ดได้ ไม่มีก้าง ปลาเด็ดเดียวได้เนี่ย อืม นี่ดูเนี่ยขี้มันจะเหมือนมันนั่นแหละไม่เนี่ย โอ้โห ไม่มีขี้ โอ้โห เนี่ยเห็นไหมเนี่ย น่ะ อืม โอ้โห แต่ละตัวนี่ถูกควักเครื่องในออกแล้วยังดิ้นพับอยู่เลย อันนี้ปลาเนื้ออ่อนครับโล ไหนฮะ 200 บาท นี่แหละที่กินตามร้านอาหารเนี่ย ตามร้านอาหารนะครับ โอ้โห อันนี้ปล่อยมันไปเลยครับ ให้มันโตอีกหน่อยเขาจับมัน ไม่ขนาดนี้ อ๋อ มันจะขนาดนี้ ครับ ไปทอดราดพริก ครับ อื ไม่ขนาดนั้ ม น นี่ออกไปรอบหนึ่งแล้ว เดี๋ยวมีอีกมึง เดี๋ยวมีอีกลำหนึ่ง ปกติมันไม่ใช่อย่างนี้ไง อ่า ทีได้เยอะ โอ้โหเต็มเลย แล้วฮะ ครับ เอาไปขายเนี่ยขายตลาดปะ ขายตรงสะ นี่ พานแล้ว หัว นะค สะ รับ พานนี่แหละ อ๋อเหรอ ก็คือจับขึ้นมาก็ขายหัวสะพานเลย นี่ทำกันกี่คนครับเนี่ย 2 คนเปลี่ยนกันขับครับ 2 คนเวียมครับ มี2กะด้วย กลับด้วยครับ โอ้โห เรือนี่ก็ยาวประมาณ30 ศอกก็15 เมตร 18 เมตรทั้งหมด18 18 เมตรเหรอ โอ้โห ลำนึงไม่ใช่ถูกนะเนี่ย เหรอ 150,000ครับ 150,000 กิโลละ35 บาทเนี่ย นี่ปลาอะไรฮะ ปลาสร้อย ปลาสร้อย ที่เขาทำน้ำปลานะ 35 บาท เนี่ยบางคืนนั้น40 โลนะปลาแบบนี้ อื้อหือบางคืนเนี่ยนะ ครับบางคืน40 โลแต่ปลาแบบนี้วิ่งไปแบบไอเราพูดถึงว่าไม่อยากได้หรอกอยากได้ปลาขาวไง มะขามนแพงไง กับปลาแดงปลาน้ำแดงเนี่ย ปลาน้ำเงินเนี่ยโล300 ก็แล้วแต่ดวง ครับแล้วแต่ดวง แล้วแต่ดวงว่าจะได้ปลาอะไรแต่ละคืนไม่เหมือนกัน เหมือนกัน ปลามันก็มาตามน้ำอะนะ เดี๋ยวอีกลำหนึ่งขึ้นมา เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าได้เยอะได้น้อยแค่ไหนนะครับ ถ้าจะเอาไปเอาปลาขาว จะได้ขายได้ราคา Okay. โอ้ใช่เชฟนี่ทำไมฮะ เก็บของเลยฮะ ย่าง เซ็งเหรอฮะ ไม่ใช่ครับกำลังหาวัตถุดิบครับผม อะไรฮะ เครื่องปรุงฮะ อ๋อยังจะเอาอีกเหรอครับ นี่ก่อนค่อย นิดหน่อยครับ โอ้ใจเย็น อ๋ออ๋อ ๆได้ปลานี่ โอเค เอาดูอีกลำหนึ่งดีกว่าว่าจะได้ปลาอะไรมาบ้าง มาดูกันเนี่ยลำนู้นเข้ามาแล้วลำที่2นี่นะฮะแสงไฟมาเลยนี่โอ้โหเฮ้ยอันนี้เรือนี่กินน้ำนี่ปิ่มเลยนะฮะปิ่มน้ำเลยนะครับเชฟลองคิดดูสิครับว่าเรือปิ่มน้ำเนี่ย โอ้โห ไม่ต้องบรรทุกหินบรรทุกทรายก็บรรทุกอะไรสักอย่างหนึ่ง
หรือจะบรรทุกปลาครับผม นี่ฮะ เรือผีหลอกครับผม โอ้โห หลอกกูไปทีนึงแล้วลำแรก นี่ อ้าว เฮ้ย คนหายไปไหนวะ เฮ้ย คนหายไปไหนอ๋ออยู่โน่น อยู่โน่น โดยช่างภาพ โอ้ยตัวใหญ่เว้ยโอ้ยตัวใหญ่ ตัวใหญ่ เออปลาช่อนปลาช่อนก็ได้เปโดป่ะฮะเปโดเหรอโอ้ลำนู้นได้ตัวใหญ่เว้ย โอ้โห กลิ่นหอมลันจวนใจ ได้เลย กลิ่นเกล็ดปลาสัมผัสกับความร้อนของถ่าน ละมุดเลยเลย ละมุดเหรอฮะ ลุงกินอะไรมาครับ ละมุด สารภาพมาซะดี น้ำพนะ ๆ น้ำปานะ โอเค นี่เป็นปลาตะเพียนที่เขาทำเมื่อกี้เนี่ยฮะเนี่ย ครับ เนี่ยเชฟลองหน่อยไหมฮะ ผมแพ้ปลาน้ำจืดครับผม เอาอะไรนะฮะ แพ้ปลาน้ำจืด อ๋อ จะกินแต่ซาซิมิเหรอครับ ผม อ๋อ แล้วนี่ก็ปลาสร้อย ครับ ปลาสร้อย ปลาสร้อย แล้วก็ปลาขี ปกตินี่ทำกินเองอย่างนี้ป่ะ เวลาจับได้ ทำนี่เองเนี่ย อ๋อทำกินเอง น้ำจิ้ม ทำน้ำจิ้มด้วย ขี้หนูซอยน้ำมะนาวทุกกระเทียม อ๋อ เป็นอย่างนั้น โอ้โห นี่ย่างซะเป็นนิโกเลยนะครับ เดี๋ยวปลาตัวใหญ่ขึ้นมานี่คาดว่าจะได้ปลาอะไรครับ ยังไม่เห็นปลาแค่ว่าปลากายหรือปลาข้าวเนี่ย เหรอปลากรายเลยเหรอ ครับ โอ้โห แต่ผมว่าปลาช่อนนะครับ โอ้ยปลาช่อนไม่โดนหรอก เหรอ โอ้ได้เลยอ่ะ ถ้าปลาดูนะปลาดูโดด ปลาชะโดโดด ครับ อ๋อ 4, 5, 6, 7 โลโดดชนเนี่ยบางที ฮะ แทบกระดูกหัก เฮ้ย มันแข็ง หลอกเหรอเปล่า ไม่หลอก แล้วที่ได้เนี่ยได้อะไร ไม่หลอก ลุง แหมพูดมาได้ 7-8 โลชนแทบซี่โครงหัก เคยขายเนี่ยเยอะสุดเนี่ยวันเท่าไหร่ บางทีโดดนี่นะที่วันเนี้ยแบกไม่ได้เลยแหละ เออ วันละ 5-6 พัน ฮะ ลำหนึ่งนะ ตอนลำเลยเหรอ ครับ เหรอ วันนี้ 50 ถึงหรือเปล่า มัน อันนี้ ไม่ได้ค่าฐานผมเลยพี่ ผมว่าเรือน่ะไม่ได้หลอกหรอก ครับ ลุงเนี่ยหลอก ลุงผีหลอกหลอกกูซะแล้ว โอ้โห ธรรมดาเข้ามาเนี่ย4-5 ทีวีเนี่ย เออ โหได้เยอะเนี่ย เนี่ยได้เยอะแล้ววันนี้อะ มันนี่ไงไม่รู้ มีเฮี้ยนด้วยหน่อย สุดยอดเลย วันนี้นะครับก็ได้มาอยู่ที่บ้านหมี่จังหวัดลพบุรี มาลงเรือผีหลอกแล้วก็ถ่ายให้ทุกคนได้เห็นนะครับว่า ครับ มันยังมีอยู่จริง จากที่เคยได้ยินกันมาว่า เรือผีหลอกเรือผีหลอก จริงๆ เรือเนี่ย ไม่ได้หลอก คนเนี่ยหลอก อ้าวสวัสดีครับ ขอบคุณมากครับลุงครับ ขอบคุณครับลุง ขอบคุณนะครับ สนุกมากเลย สุดยอด เรือผีหลอกครับผม ไม่ใช่ผีหลอกคนนะ